วัสดีค่ะดารากอสซิปมาแล้วค่ะงามสง่าตักบงกตควงน้องข้าวหอมทำบุญปีใหม่วัดพระแก้วเสริมสิริมงคลงามสง่าตักบงกตเสริมสิริมงคลชีวิตให้กับตนเองและลูกชายสุดที่รักเนื่องในโอกาสวันปีใหม่เลิกดีวันที่1มกราคม2565นักแสดงสาวคนเก่งตั๊กบงกตคงมาลัยได้ควงน้องข้าวหอมไปทำบุญที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามสวมชุดไทยสีชมพูลุกดูสวยสง่าหวานละมุนค่ะโดยตั๊กบงกตได้โพสต์รูปภาพคู่กับน้องข้าวหอมเผยบรรยากาศการทำบุญโดยได้มีภาพนั่งรถตุ๊กๆและภาพเดินชมวัดริมถนนซึ่งก็ได้เขียนแคปชั่นว่าทำบุญกับลูกชายไหว้พระคู่บ้านคู่เมืองตากล้องเป็นข้าวหอมครับเรียกว่าได้รับบุญเป็นมงคลชีวิตกันทั่วหน้าท่ามกลางคำอวยพรจากชาวเน็ตที่เข้ามาอวยพรวันปีใหม่และร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ขอขอบคุณ IG บง underscore กด underscore ตักและแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ